ฮัลโหลทุกคนวันนี้ Wonder Warehouse มากับคลิปสอนดัดลวดขนฟูเป็นน้องหมาหัวดำน่ารักอันนี้เลยนะคะชุดอุปกรณ์เรามีแถมแพทเทิร์นให้นะคะเดี๋ยวดูคลิปนี้ประกอบจะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นค่ะขั้นที่1นะคะเราเอาลวดสีดำอันสั้นนะคะเอาปลาย2ข้างมาติดกันโดยการพันเป็นเกลียวติดกันนะคะจากนั้นนะคะก็ดึงให้มันยืดๆหน่อยจะได้เป็นวงรีแบบนี้ค่ะขั้นที่2นะคะบีบวงรีให้มันแบนเป็นเส้นเดียวกันแล้วก็งอตรงกลางให้เป็นลูกวีคว่ำแบบนี้ค่ะจากนั้นเอาลวดสีขาวมานะคะเอาปลายของลวดสีขาวมัดติดกับตรงกลางของวีคว่ำสีดำของเราให้แน่นค่ะพอมัดแน่นดีแล้วนะคะเอานิ้ว2นิ้วสอดไปข้างใต้ตรงกลางนะคะแล้วเอาลวดสีขาวนะคะพันล้อมนะคะอ้อมตัวนิ้วด้วยแบบนี้ค่ะประมาณ 3-4 รอบค่ะเสร็จแล้วเอานิ้วออกมานะคะตรงกลางสีขาวคือจะมีวงรูที่เราเคยสอดนิ้วเอาไว้อยู่นะคะให้เอาปลายไหมที่เหลือสอดเข้าไปในรูนั้นนะคะแล้ววนมาด้านหน้าแล้วก็วนสอดเข้าไปในรูนั้นนะคะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกลายเป็นส่วนจมูกของน้องหมาค่ะใครอยากให้หูน้องสั้นหน่อยก็พับปลายหูขึ้นมาได้นะคะสุดท้ายตกแต่งโดยติดตาจมูกนะคะแล้วก็ร้อยห่วงพวงกุญแจที่หัวเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ